สวัสดีค่ะทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนชาวไทยเพื่อนชาว YouTube นะคะสวัสดีทั่วโลกค่ะวันนี้จะพามาชมเที่ยวชายทะเลกันค่ะเดี๋ยวจะไปที่จุดชมวิว3 อ่าวก่อนค่ะทุกคนขึ้นเขาไปหน่อยนึงค่ะต้องขึ้นเขาค่ะเพราะว่าจะสูงค่ะเขาจะสูงหน่อยค่ะนี่มาถึงจุดชมวิว3 อ่าวแล้วค่ะจุดชมวิว3 อ่าวนี่อยู่ที่กะตะค่ะติดอยู่ระหว่างกะตะกับราวัยค่ะที่จุดชมวิว3 อ่าวเดี๋ยวจากจุดชมวิว3 อ่าวเดี๋ยวจะลงไปเที่ยวชายทะเลกะตะกันค่ะทุกคนจุดชมวิวนี้ก็จากตัวเมืองมาก็ประมาณสัก10 กว่ากิโลค่ะมาได้ 2-3 ทางค่ะมาทางป่าตองได้มาทางราวัยได้มาทางกะตะได้ระยะทางก็ใกล้เคียงกันค่ะไม่มากประมาณ10 กว่ากิโลนิดๆค่ะทุกคนจะมาทางไหนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อค่ะทุกคนไปชมชายทะเลหาดกะตะกันต่อค่ะช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะยังอยู่3 อ่าวค่ะทุกคนจุดชมวิว3 อ่าวเราไปต่อค่ะทุกคนจะไปชมชายทะเลกะตะค่ะไปดูว่ามีคนเยอะไหมมาถึงชายทะเลกะตะแล้วค่ะคนเยอะมากค่ะทุกคนช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงไฮซีซั่นเนาะคนยังเยอะอีกค่ะทุกคนมาชมบรรยากาศกันค่ะ
อบคุณทุกกำลังใจที่ให้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า